อยต่อให้ไม่ใช่คนสำคัญแต่ก็ได้คุยกันทุกวันได้เท่านี้ฉันก็พอใจแต่ไม่ใช่ว่าไม่รักเธอแต่คือฉันจะมีค่าเธอบอกไหมก็รู้ว่าถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไปก่อนไม่พูดดีกว่าดูเธอต่อมาว่าไม่ได้ที่อะไรถ้าฉันพูดแล้วเธอไม่เหมือนเดิมก็ไม่พูดดีกว่าอะไรแบบนี้มันก็ดีกว่าบอกเราเสียใจแต่ถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไปก็ไม่พูดดีกว่าดูเธอต่อมาว่าไม่ได้ที่อะไรถ้าฉันพูดแล้วเธอไม่เหมือนเดิมก็ไม่พูดดีกว่าอะไรแบบนี้มันก็ดีกว่าบอกเราเสียใจ